นี้ก็พอจะติดมาทีนี้กระดาษนี้ก็พอจะติดมาผู้โดยสารส่งลงจากแอร์โต๊ะโดยเป็นการคุ้มครองให้กับคณะกรรมการดำเนินการบนรถที่ต้องสมดุลบนรถที่สองเที่ยงในชายชราที่สองเป็นรถเดินสลายที่เจ็ดเลยรับส่งผู้โดยสารต้นทางตลาดเป็นภายในชายไม่บอกรับตลอดและที่ผู้โดยสารจับบนรถเที่ยวสุดท้ายกรุณานำเงินทองให้กับคณะกรรมการคุณบนรถที่เป็นหลอกนะคะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนอิสราที่71จะขึ้นขบวนประดับน้ำมันผู้โดยสารเนี่ยขึ้นหรือลงระหว่างขบวนรถเคลื่อนที่และหากผู้โดยสารลงมาสูบบุหรี่ขณะรถเติมน้ำมันขอบคุณค่ะรถไฟที่ชนชายชราที่2ไม่ได้แค่ผ่านไปมาบนระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถไฟ